โอกาสสบายดีและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนสมองสุบอนบ่ว่าพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ตาเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องจ้ายามเช้าๆแม่ตาก็ลงมาเบิ่งหมักทั่วพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เนาะเฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้วตั้งแต่มื้อไปขายกับน้องเน็ตพุ่นแหละ2-3 มื้อแล้วบางเถื่อฝนตกมันเบ่งพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สงสัยฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องคาดคะเนว่าวันที่23-24เขาจะว่ามันสิแห้งแต่ว่ามื้อนี้ก็มืดครึ้มมาอีกแล้วพี่น้องโอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศเฮาก็ดีดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือสิบ่มีแดดพี่น้องคือสิฝนสิตกเบิ่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วเฮาก็ลงมาส่องเบิ่งต้นมันเมื่อวานนี่มาเบิ่งมันว่าสิก้นพี่น้องแต่ว่าทั้งพยากรณ์อากาศเพิ่นว่าฝนสิตกวันที่23-24เขาก็เลยหยุดซะก่อนตั้งเบิ่งฝนซะก่อนแต่ว่าเวียกงานเนาะภารกิจเฮาบ่ได้หยุดพี่น้องเฮาบ่ได้กลมันเฮาก็เฮ็ดแนวใหม่พี่น้องเอ้ยสู้ๆลุยๆไปนำกันพี่น้องเอ้ยก็สิว่าอันนั้นยันมันกลบ่แล้วเพราะว่ามันบ่หลายคนเนาะแต่ว่าสิได้ลงกลของบ่าวตาสาวมิ้วก่อนอยู่บ้านแคมป์ของเพิ่นพุ่นแหละบ้านลำพูนพุ่นแหละก่อนจากสิได้กลับมากลนอยู่พี่ป่าพี่น้องไปเบิ่งหมักถั่วน้ำกันพี่น้องถั่วปีน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยจากว่าสิมีหน่อยหรือมีลายกับโบหูเนาะจากมันสิยังหรือบ่เฮาก็ต้องไปเบิ่งซะก่อนพี่น้องจังเบิ่งถ่าชมน้ำกันเด้อพี่น้องเบ่สุกุสุกุนFCทุกท่านมาฮอดอะไรพี่น้องเอ้ยป๊าดหมักถั่วเฮาพี่น้องโพดโพพี่น้องเอ้ยโอ้ถั่วปีมีแต่หมากตุ้ยๆเลยบ่มีคนเก็บมานี่พี่น้องมันนี่เพิ่นผ่านสวนนี่สวนไต่เพิ่นเก็บคือเก่าบ่มีสวนไต่นะหอยเก็บบ่แล้วแต่ว่าสวนนี้เพิ่นบ่มาเพราะว่าเพิ่นพ่อสวนนั่นแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาพ่อสวนนั่นแล้วก็เลยเพิ่นบ่มาสวนนี้ก็แสดงว่าเป็นของเฮาพี่น้องว่าไงพี่น้องบ่ได้บอกเอาได้ผู้ป้าหมักถั่วยำย่างอยู่เลยพี่น้องเอ้ยถั่วปีพี่น้องถั่วปีเฮาป๊าดตัวมันนี่จักสิได้สำได้แล้วพี่น้องไปเบิ่งไปเก็บน้ำกันพี่น้องจ้ะเฮาก็เก็บอยู่นี่เฮาก็ไปเบิ่งอยู่พุ่นน้ำตื่มแต่ว่าส่วนใต้น่ะบ่ได้แล้วพี่น้องเบิดแล้ว เจ้าของเพิ่นเก็บแล้วพี่น้องเนื่องจากว่าเพิ่นบ่มีกินเฮาก็ต้องแบ่งให้เพิ่นกินน้ำพี่น้องเอ้ยการอยู่การกินทั้งสิหน่อยแต่ว่าเฮาก็ยังได้มีให้เขากินเนาะปันกันกินพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งถาส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งถาส้มน้ำกันว่าอันสิได้หลายสำได้เนาะมักถั่วเมตตามื้อนี้สิได้จังหมัดว่าซั่นซะป้ามักถั่วเบ่งขนาดเลยพี่น้องเอ้ยที่เก็บเฮาก็บิดเอาแบบนี้เลยนี่หมุนดอกมันสิบ่ได้หล่นได้พี่น้องเอาหมุนเอาป้ามันถ้าเฮาปิดอันน่ะดอกมันหล่นนี่กระพ้นมาตกใส่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้กินไปหึงอยู่ดอกป้าดอกยังเขากระเพราอยู่เลยพี่น้องเนื่องจากว่าพ้นมาตกใส่แล้วงี้แต่ว่าวันที่23-24แห้งสิแห้งถ้าถาพ้นมาลงนี่เฮาสิได้กินหอดเดือน 1เดือน 2พี่น้องเอ้ยเพราะว่าดอกมันยังเป็นอยู่เลยพวกยังเป็นดอกเขากระเพราอยู่เลยเฮาก็สิได้กินไปยาวนานแบบว่างัวเขาบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่าหน้าเฮาอ้อมหัวเบิดแล้วบ่ให้งัวเขามาก็เลยสิได้กินไปหึงแหน่พี่น้องเอ้ยป้าพี่น้องมาตาเก็บบักถั่วก็เด้อพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเขาเก็บแล้วถั่วเฮาพอดีเต็มกระตาพี่น้องเอ้ยเต็มกระตาเปรี้ยน้อยเฮาสิได้จักหมัดเด้พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้กลับเมื่อสวนนั่นพี่น้องบ้านเนี่ยเมื่อตามทงไห่ทงนาเฮาเนี่ยแหละอันนั้นก็สวนมันเฮาพี่น้องเต็มกระตาแล้วไปเบิ่งสวนเทิงต่อพี่น้องเอ้ยสวนขมันได้สวนหลุมแห้งสิได้หลายพี่น้องยันเรือกระตายอยู่แต่ว่าสวนหลุมบ่ได้เราก็เก็บทงยางอันถือทงยางมาสักกลัวไว้ยันหาเรือบ่ได้สวนหลุมเขาเก็บแล้วพี่น้องเราก็ได้แต่สวนเทิงกับผู้ละไปเบิ่งสวนขางพายผู้ละพี่น้องเสียงบ่ตาเพิ่นตัดเข่ามากะย่างเข่ามากะให้หนึ่งพี่น้องเอ้ย
บ่ได้มาเกี่ยวเอาตอนนั้นก็เลยเพิ่นเอาจักรมาตัดเอาไว้ให้เป็ดเอาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องตามท้องไร่ท้องนาท้องนากะเกี่ยวเขาออกเบิดแล้วแหละมีแต่ลูกเขาพี่น้องเอ้ยกำลังป่งขึ้นมาเลยเอาก็ยังบ่ได้เอาหัวลงมากินดอกทางนี้เพราะว่ามันปล่อยบ่ได้เนาะยามมันเขาสวนมันเฮาเลยยังบ่ได้เอาลงมาผูกเลยเนื่องจากว่ายังยากเวียกหลายอย่างพี่น้องเอ้ยแม่ตาก็ฮักเห็ดหัวแล้วเมื่อวานเห็ดหัวแล้วก็สิบเอาดินเขาตารางเฮือนหลังใหม่อีกพี่น้องอยู่ทางหน้าอยู่ข้างน้องก็แหละเกียมสิเทตารางเวียกเขาก็ยังหลายแล้วเขาแล้วน้ำเขาก็ต่อเวียกหน้าใหม่พี่น้องเอ้ยพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันส่วนนี้ว่าสิมีหรือบ่เนาะเบิ่งไปชมน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยในพี่น้องเฮาก็ออกจากป่ามักทั่วมาเจอพวกทีมงานฮุบเข่ามากะฮุบเข่ามากะมาไว้ให้เป็ดเสียดายมันพี่น้องเอ้ยถึงมันสิหน่อยแต่มันก็ไม่หมากเกิดเป็ดได้หลายมื้ออยู่ดอกนี่ก็น้องขีดยังบ่เศร้าอยู่เป็นหวัดนี่พากันซอยมาฮุบ สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุงเสียงเป็นไงเจ้าไข่วัดต่อ เศร้าไข่เป็นหวัดกินน้ำหมักนาวใส่เกลือ เดี๋ยวใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลจักหน่อยก็ใส่เกลือจักหน่อย ใส่เกลือ2 เม็ดใส่น้ำตาลบอกไป ไปแล้วเลยพี่น้องเอ้ยโอ้สิได้กลับแล้วในจักกระสอบน้องนี่ เป็น2 3 4 5 6 7 8 มาโบเบิร์ดดอกสเล็ง เนี่ยเอ็งไม่ตากะแบกมือ โบเบิร์ดดอกสเล็งเอา8 สอบแม่น2 รอบพอเด้อแม่นเลยนะแล้วน้องขีดแบกเอาสอบหนึ่ง ใส่ทั้งกลาง ในทางกลางเขามากะพี่น้องเอ้ยทางจังหวัดตากะเฮามันเรือลายแล้วกะปลาบริดำแต่มันเป็นเขามากะมันกับบริมาเกี่ยวเอาตอนนั้นเอากระแลนใส่หลายอย่างเลยมาตัดเอาตอนนี้มาไว้ให้เป็ดเฮาก็ได้เกลือหลายมื้ออยู่ดอกนี่กะว่าตาใส่แสลงเมื่อสิเบิดหรือบ่แหละเดี่ยวเกมสิเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยข้าวหุงข้าวหุงมันตัดยากได้ผลตกใส่บ่ขึ้นบาทนี่เสร็จไปซุกน้องเน็ตเลี้ยงใส่เบิ้งนั่นแกมใส่รถเมื่อมาไว้ให้เป็ด สอบใหญ่สิขึ้น ออกไปน้องเน็ต เอาสอบใหญ่ไปก่อนนะลูกจ้ะได้แล้วบอกไม่ถูกจ้ะ ตาเมื่ออะไรปุ๊ฮะเฮียไปสอบหนึ่งก็ได้มัดให้เนาะฮะทางนี้น้องขีด นี่บุได้ถึงขนาดคุณเลยบุได้ถึง ถ้าเด็กขึ้นก็หน้าขึ้นแล้วจ้ะ
บ่เฮียดอก ใส่น้ำเก็บมาแล้วที่อะไรเอาไปเอามาเพิ่น บ่ได้มัดบ่เฮียดอกคอยเมื่อโอ้งั้นมาเอาเข้ามากะแล้วปุ๊บแล้ว ใส่สลิงใส่รถจักร2 สอบใส่สลิงนำเราก็ฮุบแล้วบ้านนี้พี่น้องมื้ออื่นไม่ได้ก็สิจำควันเขาเลยแล้วเอาลงเห็นยังอันนั้นนะจำควันเขาคือว่าเอิ้นควันขึ้นอยู่เล่าอะไรพี่น้องเลยแต่พอแต่แม่ห้าพาเห็ดพอแม่ห้าพาเห็ดเอาควันขึ้นเป็นไงไหนเสียงห้องก็จะสนั่นนอนพื้นเมื่อนำกันพี่น้องบ้านนี่โอ้ทงไห้ทงหน้าก็เป็นเติร์ดแล้วเรือแต่ต่อเพื่องเราก็ปล่อยงัวได้แล้วพี่น้องบ้านเราก็สิได้กลับเลยพี่น้องไอ้หมกถั่วก็เต็มกระตาพอเมื่อนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่มากินตำหมกถั่วเด้อกินตำหมกถั่วปีน้ำลูกเด้อตำหมกถั่วปีเด้อบ่พันเด้อ FC ถูกถาดเนาะคนได้ที่ชอบตำหมกถั่วปีกับหมดจอมาเลยเด้อกินตำหมกถั่วปีนำกันยามเช้าพี่น้องผักขะแยงยุบแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮาก็สิได้กลับเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ตาขอลาไว้สำนี้เด้อจ้าคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหามดูหับชมหลายๆฝากดูให้จบคลิปนะเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องจ้าสบายดีบาย